ช่ไอ้ชอบใช่เฮ้ยที่อยู่ที่ร่มอ่ะใช่ไอ้เอาลงน้ำก่อนดี yes เอาเร็วๆดีให้ตีตรงเดี๋ยวก็แมวมาเองใช่เห็นไหมอันนี้มีอาการบอกคุณแล้วที่ลงใช่เอาก่อนเร็วจอนอย่าเสียงดังนะปลานั้นไปที่เดิมวันออกไปใจไปเข้าไปดึงไว้โอ้ย